และผมจะขอเริ่มการแบทเทิลคู่ถัดไปเลยนะครับจะเป็นการแบทเทิลกันระหว่างอโปพบกับเจครับและคู่นี้จะแบทเทิลกันในแบบ Dance และ Vocal และถ้าทั้งคู่พร้อมแล้ว Battle Start ไม่เจงอ่ะไม่จริงอ่ะหนูขอไม่ยอมรับความจริงอ่ะมันไม่ใช่เรื่องจริงแน่ๆสุดๆครับหักเหลี่ยมโหดสุดๆเป็นไงได้เจอคู่กันอยากร่วมงานกันมานานแต่ว่าไม่น่าจะใช่สถานการณ์แบบนี้ไม่อยากหนูรู้สึกว่ามันแข่งกับเพื่อนอ่ะหนูกลัวมากแล้วหนูไม่อยากแข่งกับเจด้วยเพราะว่ามันคือมิตรภาพอ่ะแต่มิตรภาพมันมีอยู่ในหมู่โซหรอกนะไม่รู้ว่าครูโปก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มีความกลัวมีความหลายอย่างปนผสมกันในหัวไปหมดทำไมคิดว่าพวกพี่ถึงเลือก2 คนหนูแค่คิดว่าหนูกับเจมันมีความเป็นเอกลักษณ์แบบมีความเป็นตัวเองทั้งคู่แค่แบบว่าตอนนี้หนูกับเจก็มีสกิลร้องที่ได้เหมือนกันเต้นก็เต้นได้เหมือนกันแต่ก็เหลือแค่ว่าคาแรคเตอร์ของพี่สำหรับพี่ที่จับคู่2 คนนี้พี่รู้สึกว่าพี่อยากเห็น2 คนเพอร์ฟอร์มคู่กันเพราะรู้สึกว่าจะเป็นโชว์ที่ดีสำหรับผู้ชมมากๆพี่เชื่อในคุณภาพของทั้ง2 คนน่าจะเป็นการแข่งที่น่าจะสนุกเพราะว่าเราเองก็มีอะไรคล้ายๆกันบางอย่างคิดว่าน่าจะเป็นโชว์ที่มันพอสมควรครับสุดท้ายแล้วไม่ว่าใครจะแพ้หรือว่าชนะหนูรู้สึกว่ามันคือการทำโชว์ร่วมกันแค่อยากให้มีความสุขกับโชว์อยากฝากให้เจกับอโปทำโชว์ที่แตกต่างแบบเป็นตัวเองแล้วมาเจอกันคู่นี้จะเป็นเท่ากันในเรื่องของ Dance และ Vocal ครับทั้ง2 อย่างเพราะสกิลน้องมีดีทั้ง2 อย่างน้องต้องโชว์ทั้ง2 อย่างมาให้เห็นเพลงโจทย์ของน้องทั้ง2 คนได้แก่เพลงนี้ครับโอ้พอรู้เพลงแล้วโปรดีใจมากมันเป็นเพลงที่หนูชอบมากๆหนูฟังแล้วมันก็จะมีความแบบสำหรับ Seven Rings ปกติความเป็นแบบว่า2 ชายหนุ่มเจอกันแล้วแบบห้ามหันกันด้วยแบบฐานนะเนี่ยฉันมีเหนือกว่าฉันจะฮุบสิ่งนี้นะแต่ว่าสิ่งนี้ก็คืออาจจะต้องไปคิดมาใหม่เพราะว่ายังไม่เห็นภาพชัดเลยครับรู้สึกว่ามันก็เป็นเพลงที่อโปถนัดก็เลยแบบนึกภาพตัวเองไม่ออกเจเป็นไงหนักใจเหรอผมคิดว่าผมทำได้แหละผมคิดว่าผมเห็นภาพตัวเองที่จะสู้กับเขาได้แต่ว่าเป็นภาพที่ต่างคนต่างมีคาแรคเตอร์ที่มันเข้ากันได้แต่ว่าเขาคิดว่าเขาน่าจะชอบสุดจะทำยังไงเนี่ยก็คงต้องหาลูกเล่นอะไรบางอย่างที่แบบเจสู้ไม่ได้ยากไปอ้าวก็กดดันนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนุกมากกว่าด้วยแนวเพลงแนวดนตรีด้วยที่เราชอบอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราจริตเราก็คงไม่แพ้โปงอย่างเงี้ยโปรู้วิธีการใช้เสน่ห์ของตัวเองโปรู้สึกว่าเจเป็นคู่แข่งของโปที่โปฆ่าทิ้งได้ง่ายๆครับผมต้องงัดอะไรที่แบบตัวเองไม่เคยโชว์มาพี่ๆได้เห็นสักทีก็สเตจนี้ก็น่าจะได้เห็นเจร่างใหม่เจกับโปมีความแตกต่างเรื่องสไตล์การเต้นก็คือโปอาจจะเต้นเป็นความเฟมินีนหน่อยแต่ว่าเจก็เต้นความแบบมัสคูลีนที่กรูฟมันเยอะๆมาห้ำหั่นกันพูดสั้นๆกับโปแล้วแบบก็ทำตามฟิลไปเลยอยากทำอะไรทำโอ้โหทีนี้ก็ใส่กันแบบว่าท่านู่นท่านี่แล้วก็ค่อยมาจูนกันว่ามันพอดีไหมอะไรอย่างเงี้ย Breakfast at Tiffany's and bottles of bubbles. Girl with tattoos who like getting in trouble. Into some bullshit, I should be a savage. Who would've thought it turned me to a savage? My wrist, so itchy. My neck, it frozen. They think my boss is popping. You like my hair? Gee, thanks. Just bought it. I see it. I like it. I want it.
ถ้าเรื่องร้องสำหรับเราว่าอโปต้องปรับให้มันพุ่งกว่านี้ของเจเขามีความสักๆเบาๆแล้วอะมันมีความกรันช์บางอย่างข้างในมันรู้สึกมันเท่เซ็กซี่แหละแต่ของโปอาจจะต้องหาความเซ็กซี่ของอโปมั้งว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยเขาอยากได้อาจจะแบบใส่อะไรให้มันดูแบบมันมีเสน่ห์เย้ายวนกว่านี้มั้ง ตัวเพลงมันสูงมากๆอยู่แล้วโทนเจกับโปก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นเลยครับก็อาจจะต้องลดให้มันมาอยู่ในโทนที่พวกเราสองคนร้องได้แล้วก็เหมาะกับโทนฮะ พอมันเป็นคีย์ที่ดรอปลงมามันเลยสามารถให้โปรแบบใช้อินเนอร์ใส่ลงไปในเนื้อเสียงได้แล้วก็แบบอาจจะมีความแบบเซ็กซี่ในเนื้อเสียงมากขึ้นครับ พี่ว่ามันอีโรติกไปอะโชว์เนี้ย ก็คือกับไวโปอ่ะไอความเซ็กซี่แบบนี้มันดูเกินวัยมันเลยก้าวข้ามไปเส้นอีโรติก หนูว่าน้องอ่ะเขาเป็นคนเซ็กซี่อยู่แล้ว ใช่ แล้วทีนี้พอมันมีท่าบางอย่างที่ดูไปทางแบบเซ็กชวลหน่อยอะมันก็เลยดูแบบเกินเซ็กซี่เยอะไป ใช่ ถ้าเกิดว่าเขามองแบบนั้นตั้งแต่ครั้งแรกแสดงว่ามันคือคงจะชัดจริง อาจจะเพิ่มความพอดีได้มากกว่านี้บางพาร์ทมันอาจจะดูแบบล้นดูเกินวัยไปหน่อยอะไรเงี้ยแบบเซ็กซี่เกินไปหน่อยอะไรอย่างงี้อาจจะเพิ่มให้มันพอดีกับเพลงได้อะไรอย่างเงี้ยครับ คือสตอรี่ตอนนี้เราคิดภาพตรงนี้ว่าอะไรอะ ก็ คือเป็นแบบว่าเด็กชายที่แบบว่าที่บ้านมีฐานะแล้วก็มาเจอกันแล้วก็แบบมาห้ามหันกันด้วยแบบว่าใครจะเหนือกว่า คือการแบทเทิลกันอะมันต้องมีสิ่งที่อยากได้พร้อมกันอยู่ตรงกลางเพื่อให้เกิดอินเนอร์ของความว่าฉันมาแบทเทิลเซ็กซี่กันนะเพื่อต้องการสิ่งนี้แต่ฉันไม่ได้เซ็กซี่ออกมาเพื่อต้องการเธอพี่ว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนมูดไมซ์เซ็ตใหม่หมดมันจะทำให้โชว์เนี้ยมันจะลดความเซ็กซี่ของอินเนอร์ที่เป็นอีโรติกมากขึ้นด้วย การปรับอินเนอร์โปรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องง่ายของโปเพราะว่าพอโปทำเยอะเกิน การลดมันเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าครับใช่ดีกว่าแบบลดน้อยกว่าเราไปเพิ่มอะไรเงี้ยอันนั้นน่าจะยากกว่า ใช้สายตาจิกอะไรอย่างนี้มีความคูลของเจที่แบบไม่ต้องทำอะไรเยอะแต่แบบให้รู้ว่าแบบโหแค่ยืนก็แบบน่ากินจังเลยอ่ะเอ้ย สำหรับพี่อะสกิลการใช้ร่างกายค่อนข้างใกล้เคียงกันพอเวลาเต้นที่เป็นท่าเต้นเหมือนกันมันเลยดูเหมือนกันทั้งคู่มันเลยทำให้เหมือนมิติของการแบทเทิลอะมันหายไปซึ่งแค่ท่าพวกนั้นอะถ้าทำให้มันเท่ขึ้นมันก็จะดูต่างกันเลยทั้งที่อยู่ในท่าเดียวกันมันก็เกิดได้ซีนแบทเทิลมากขึ้น จะบอกว่ามีความสูสีมากสูสีคือทำให้ดีมีสติอย่าหล่นเพราะเมื่อไหร่ที่เราคุมตัวเองได้เราจะคุมทุกอย่างได้คุมแม้กระทั่งดึงดูดคนให้เขาสะกดคนน่ะแต่ถ้าเราแบบร้อนตามเพลงอะไรมันจะคอนโทรลได้เพราะว่าสิ่งที่ดีแล้วเหมือนกันมากของสองคนนี้คือการใช้บอดี้ที่แบบมีไดนามิกมีหนึ่งมีกรุ๊ปเป็นคนที่ใช้ร่างกายดีทั้งคู่แล้วใกล้กันสรีระทุกอย่างแบบสูสีมากอยู่ที่วันนั้นเลยว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันสู้ๆเสร็จแล้วค่ะลงไปหน้าสุดท้ายถ้าไม่มีอะไรก็ไม่จำเป็นต้องมีนะบางทีมันอาจจะวื้อทีเดียวเนาะโอเคครับ ครั้งเนี้ยหนูจะมั่นใจ เพราะว่ามันต้องจำเป็นละอันนี้หรือว่าเริ่ม worst case ละจำเป็นที่จะต้องมั่นใจในความสามารถของตัวเองสักหน่อยหนึ่ง ครั้งนี้ตัวเองต้องดึงศักยภาพตัวเองที่มีทั้งหมดตั้งแต่อยู่ที่นี่มาออกมาให้ได้ เพื่อจะได้เดบิวต์ครับเต้น
และถ้าทั้งคู่พร้อมแล้ว Battle Start Yeah, breakfast at Tiffany's and bottles of bubbles. Girl with tattoos, so like getting in trouble. Lashes and diamonds, ATM machines. I must have all of my favorite things. Been through some bad thing, I should be a savage. Who would've thought it turned me to a savage? Rather be tied up, be covered in a swing. Ride my own shake like a ride water scene, yeah. My wrist, so rushy, my neck, let's fancy. Big, deposit for my class, it's popping. You like my hair? She thinks this body. I see, I like it. I want it, I get it. I wearing a ring, but ain't coming no misses. But matching diamond for 6 of my. I'd rather spoil all my friends with my riches. Think retail therapy, my new addiction. Whoever says money can solve your problems must not have had enough money can solve them. They say which one us and now I will know them. Happiness is the same price I paid for them. It's spinning, my skin is gleaming. Don't make it shine. I know you've seen it. I want a crib just for deposit. What's his and hers? I want it, I got it. Got my receipts feeling like phone number. Even the money the wrong number. Black cards, my business card. The way you send the tone for me. I know you do brag, but I'm like, put it in a bag, yeah. When you see them racks, they take up like, yeah. Couldn't step on the bar, making a pocket my lip. Give me the look, never mind, I got a shit. Nothing but never be shit. Look at my neck, look at my chest. Ain't got any money to pay respect. Ain't no budget where I'm on the set. If I like it, that's what I get.และนี่คือ Seven Rings จากอโปและเจนะครับ ว้าว เหนื่อยครับ เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนที่ชมอยู่ทางบ้านน่าจะอยากฟังความรู้สึกจากน้องทั้งสองนะครับสำหรับโชว์ที่เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้ สำหรับโปแล้วเพลง Seven Rings เป็นเพลงที่เราได้ลงแนวคิดของทั้งสองคนครับแล้วก็ทั้งใส่ไอเดียปรับเปลี่ยนโคโรกราฟหรือแบบว่าการร้องต่างๆเพื่อให้แบบเข้ากับทั้งคู่มากที่สุดแล้วก็พวกเราเต็มที่กับโชว์นี้มากๆแล้วก็เพลงนี้ Seven Rings ที่แบบว่าทุกคนเห็นว่ามันอาจจะเป็นภาพของภาพเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยครับของต้นฉบับของอารีนาแต่ว่าพวกเราก็เอามาดัดแปลงแล้วก็ใส่ความเป็นตัวเองของทั้งสองคนให้ได้มากที่สุดครับขอบคุณครับ เยี่ยมมากครับขอบคุณอโปนะครับต่อไปเจเชิญครับ สำหรับเจนะครับโชว์นี้เป็นโชว์ที่พวกเราทั้งสองคนตั้งใจมากๆแล้วก็อยากจะให้โชว์นี้มันออกมาดีที่สุดถึงแม้ว่าวันนี้เราจะต้องมีคนหนึ่งที่จะได้ไปต่อแล้วก็จะต้องต
ตกรอบไป แต่ว่าเราก็ได้คุยกันแล้วว่ามันก็ต้องมีวันนี้แหละ ต่อให้แบบจะอีกกี่ครั้งอีกกี่เดือนยังไงมันก็ต้องมีวันนี้ ซึ่งเราทั้งสองตั้งใจว่าให้วันนี้ทำโชว์มาให้มีความสุขที่สุดขอบคุณครับ ต่อไปทีมเกสครับ ก่อนอื่นเลยอโปกับเจเก่งมาก คือผมจดไว้นะว่าแบบ musicality เรื่อง basic isolation ไม่มีใครกินกันลงจริงๆ มันไม่เหมือนการแข่งขันเลยสำหรับผมตอนเนี้ย เหมือนการคอลแลบกันของศิลปินทั้งสองท่านมากกว่า ซึ่งมันยากมากจริงๆครับ ขอบคุณไนซ์ครับบิลกินมีอะไรจะเสริมไหมครับ กับโชว์ตะกี้ผมรู้สึกเหมือนผมแบบถูกสะกดเหมือนเราแบบไม่สามารถหยุดมองใครทั้งสองคนได้เลยนะแล้วก็ผมรู้สึกว่าทั้งสองคนจริงใจกับการเพอร์ฟอร์มครั้งนี้มากๆอย่างเงี้ยเราเห็นถึงความรู้สึกที่มันออกมาผ่าน movement ของร่างกายผ่าน accent การร้องการเปล่งเสียงการดีไซน์การร้องมาดูจริงใจอย่างที่ไนซ์บอกนะรู้สึกเหมือนเห็นศิลปินสองคนมาคอลแลบกันคือเห็นสีทั้งสองสีเนี่ยรวมกันดันเป็นสีที่พิเศษขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยเก่งมากครับขอบคุณครับ เครียดมากเลย แล้วก็ใจสั่นมากๆมากๆพี่เคยบอกทั้งสองคนในห้องซ้อมว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ตัดสินยากมาก เพราะว่ามันความเท่าเทียมกันมันเห็นชัดมากอะว่าไม่รู้จะให้ใคร แล้วพี่ก็บอกไว้ว่าก็มาดูแล้วกันเนาะว่าใครจะทำได้ดีบนสเตจกว่ากันเครียดค่ะ ให้คนอื่นพูดต่อแล้วกันค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณเจด้าครับ พี่ชอบอาโปชอบตั้งแต่มิชชั่นหนึ่งชอบจนถึงวันนี้ก็ยังชอบแต่ปัญหาคือความชอบเหมือนเดิมนี่แหละมันแปลว่าพี่ชอบเท่าเดิมในขณะที่วันนี้พี่ชอบเจขึ้นเยอะมากเสียงเจร้องออกมามันเท่มากแล้วก็การเต้นการอะไรก็แล้วแต่มันเท่มากมันทำให้พี่แบบชอบเจขึ้นมาแบบเยอะมากเลยทีเดียวพี่อ้ำครับ ค่ะก็จริงๆเห็นด้วยกับพี่ๆทุกคนเลยค่ะว่าสองคนนี้เก่งมากนะคะ แล้วก็เมื่อกี้มันเป็นโชว์ที่พี่รู้สึกว่าเราสามารถเห็นได้จากการโชว์ที่แบบเป็นมืออาชีพแล้วทำแบบนี้เลยอะค่ะไม่ได้เหมือนกับเป็นลูกกี้เลย เพลงนี้จากต้นฉบับมาอาจจะรู้สึกว่าอาโปอาจจะตีความเพลงนี้ได้ง่ายกว่าเจแต่ว่าสิ่งที่เจทำออกมามันก็ทำให้เขาดูเท่ขึ้นแล้วก็มีความดูเซ็กซี่ในแบบของเขาค่ะแล้วก็มีความแข็งแรงส่วนอาโปก็จะเป็นมีความโดดเด่นมากๆแล้วก็คาแรคเตอร์ชัดดึงดูดสายตานะคะซึ่งวันนี้ก็มันดีทั้งคู่จริงๆค่ะตอนนี้ทุกคนก็เครียดค่ะขอบคุณพี่แอมนะครับ จริงๆตั้งแต่ตอนแจกโจทย์คู่นี้แล้วครับคุยกับทางพี่ยงไว้ว่าอยากเห็นโชว์ที่สนุกแล้วก็เป็นโชว์ที่ดีอีกหนึ่งโชว์สำหรับรายการ789 Survival ซึ่งพี่ว่ามันตอบโจทย์ในวันนี้แล้วก็ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนทั้งอโปและเจที่ทำโชว์ที่ดีออกมาให้เราได้ดูไม่ต้องเสียใจว่าใครจะได้ไปต่อหรือใครไม่ได้ไปต่อแต่วันนี้พี่ว่าน้องๆทั้งสองคนพิสูจน์ให้เราเห็นว่าน้องๆเองมีความสามารถและสามารถเพอร์ฟอร์มได้น่าประทับใจทั้งคู่ส่วนเกณฑ์ของเราในการวัดในรอบนี้จริงๆมันยากมากเราคงจะดูว่าใครที่ดึงดูดสายตาได้ดีที่สุดและโดดเด่นได้ดีที่สุดครับขอบคุณครับถ้าทั้ง7คนพร้อมแล้ว เชิญโหวตครับ และคนที่ชนะ คืออาโปครับ ขอบคุณครับ เชิญรอในเลสโซนครับ อยากจะบอกกับเจว่า
ภูมิใจในตัวเจมากๆ แล้วก็ไม่อยากให้เจคิดว่าเจไม่เก่ง อยากให้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามขอให้เจแค่ อย่าคิดว่าตัวเองไม่เก่ง อย่าน้อยใจกับรอบนี้ ก็ถามว่าเสียใจไหมมันก็เสียใจอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นความเสียใจที่เราดีใจแล้วก็สบายใจมากกว่าที่ถึงแม้ว่าเราจะแพ้แต่ว่าโชว์นี้มันได้คุณภาพได้ประสิทธิภาพแล้วก็มันออกมาพวกเราทั้งคู่มีความสุขมากๆแค่นี้ก็ และคู่ต่อไปที่จะออกมาแบทเทิลกันนะครับ ก็ดีที่จะชีตค่อนข้างสนิทมากกว่าคนอื่น ถ้าวันนี้ต้องแบทเทิลกันอ่ะ พี่ชีตก็คือน่าจะชนะเลยอ่ะ วันนี้แบบพี่เอพลังงานน้อยมาก